สวัสดีครับขอต้อนรับสู่วิดีโอของผมและสำหรับคนดูชาวไทยสวัสดีครับขอแนะนำตัวก่อนจะเริ่มนะครับผมชื่อโจก่อนหน้านี้ผมเคยอยู่ที่ออสเตรเลียแต่เพิ่งกลับมาอาศัยเมืองไทยช่วง4 ปีหลังนี่เองเอาละสำหรับที่สถาบันแห่งนี้เราสอนทั้งคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษและศิลปะการปั้นอย่างที่คุณเห็นแล้วครับว่าเรากำลังอยู่ในห้องปั้นเป็นชายจัมปิ้งเครทดาวเด่นวันนี้ก็คือเหล่าโปเกมอนตัวนี้ปูลินผมชอบมากเลยเพราะปั้นได้ง่ายที่สุดโดยที่ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากส่วนนั่นก็ลาปัสตัวนั้นก็ไม่เลวถ้าคุณคิดจะปั้นแต่ขอแนะนำฟุจิกิบานะตัวนี้ยังปั้นไม่เสร็จเดี๋ยวต้องใส่ดอกไม้ดอกใหญ่เอาไว้บนหลังด้วยซึ่งเดี๋ยวทำทีหลังแล้วกันและทั้งหมดนี้ก็คือเหล่าโปเกมอนที่คุณสามารถมาปั้นได้ทั้งหมดที่ผมปั้นออกมานี่ก็เพื่อจะโชว์ให้คุณเห็นว่าคุณเองก็สามารถที่จะปั้นมันได้ผมไม่ใช่แฟนคลับโปเกมอนแต่ผมเป็นคนที่ชอบดูแล้วก็อ่านการ์ตูนญี่ปุ่นเลยมักจะนำอนิเมะมังงะมาใส่ในงานอยู่บ่อยๆรวมถึงเรื่องโปเกมอนด้วยแต่ผมไม่ชอบโปเกมอนนะอย่างไรก็ตามจากกระแสของเกมโปเกมอนโกที่เข้ามาในไทยได้สัก 2-3 เดือนแล้วและเอาเข้าจริงตัวเกมก็สนุกใช้ได้แต่ว่าพวกบอร์ดที่คอยอัปเดตตำแหน่งดีๆสถานที่โดนๆที่จะเจอที่จะจับได้มันออกมาช้าเหลือเกินและทีนี้ผมก็แบบว่าเป็นพวกหวังดีไงเพราะฉะนั้นในวิดีโอตัวนี้ผมเลยตัดสินใจจะพาพวกคุณทัวร์รอบกรุงเทพมหานครเพื่อตามจับโปเกมอนกันวิธีที่ผมใช้เดินทางจะเน้นการโดยสารราคาถูกหรือเดินเท้าเป็นหลักนะครับเพราะน้ำตาอาจจะหัวเข่าได้ทั้งนั้นที่ฟรีเอาละหวังว่าคุณจะสนุกกับการจำเป็นของผมในวิดีโอนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือพระจันทร์มาดูกันสิว่าเราจะได้เจอโปเกมอนอะไรบ้างระหว่างที่นั่งเรือนะฮะตอนนี้ยังไม่เจออะไรนะครับผมจะกดหาอะไรในพานก่อนก็แล้วกันไหนดูซิหาไอเทมอุปกรณ์ล่อสัตว์เอาละดูซิเป็นไงดูเหมือนจะได้ผลนะเจอคอมปังเจอตัวใหม่ครับอีวุ้ยเดี๋ยวผมจะลองจับมันดูนะจับทั้งทีดันต้องเลี้ยงอาหารมันด้วยทีนี้หลังให้อาหารแล้วคุณก็จับมันด้วยมาสเตอร์บอลหรือบอลอื่นก็ได้นี่เป็นเหมือนกลยุทธ์หลักอย่างหนึ่งนะคือถ้ามีตัวไหนดื้อหรือว่าแข็งแรงไม่ยอมให้จับเนี่ยก่อนมันจะหนีเราไปก็ต้องให้อาหารมันก่อนมันถึงจะไว้ใจตอนนี้เรือมาลงที่ท่าเรือสาทรนะตอนนี้ผมก็กำลังเดินชิวๆที่ชิคูนะครับอยู่แถวประตูน้ำและกำลังเดินไปที่โฟร์พลาซ่าคือมันก็แล้วแต่คนนะแต่ว่าทางมันยาวมากซึ่งถ้าหากคุณไม่กลัวร้อนการเดินไปเรื่อยจนถึงเป้าหมายก็เป็นการเรียกเหงื่อที่ดีนะตอนนี้เราอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนนะคือเหมือนตอนนี้ยังไม่มีคนเล่นโปเกมอนเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันยังเช้าอยู่แต่ที่นี่มีกลุ่มคนหลากหลายช่วงอายุทั้งเด็กวัยรุ่นและผู้ใหญ่ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของเกมนี้โอ้ตอนนี้ผมจะไขโปเกมอนครับจะลองสำรวจดูนะเอานะขอตัวอะไรดีๆหน่อยเราทนเดินมาถึงนี่เชียวนะโอเคมั้งก็ไม่แย่เท่าไหร่คงต้องรอจนกว่าจะพัฒนาร่างขั้นที่2ซะก่อนเอาละเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะโดยสารด้วยรถไฟฟ้า BTS นะฮะซึ่งเพิ่งจะมาจากที่ MBK เพื่อเดินทางไปพระราม 9จำไม่ได้เหมือนกันว่าต้องขึ้นทางไหนเดี๋ยวตามคุณไปก็แล้วกันตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าฟอร์จูนนะ
ผมจะทำการเช็คพอยต์นะครับนี่ไงฟอร์จูนได้ค่าประสบการณ์50 แต้มแม่โอ้ดูสิผมเจออะไรเหมือนป้ายระบุประจำสถานที่สำคัญนะว่ามีตัวอะไรอยู่แถวนี้บ้างโอเคตอนนี้ผมกลับมาที่บ้านแล้วอาบน้ำอาบท่าสดชื่นสุดๆวันนี้ผมเจอไข่โปเกมอนหลายฟองเลยมาดูกันซิว่าจะฟักมาเป็นตัวเด็ดๆบ้างไหมอย่างที่เห็นเกมนี้ใช้จำนวนกิโลเมตรที่เราเดินแทนระยะเวลาในการฟักไข่ซึ่งจะเห็นว่ามันใกล้ฟักตัวแล้วมาแล้วช่วงเวลาที่เราเฝ้ารอกันมานานหลังจากที่เดินหลายกิโลขอเถิดตัวดีๆโอ้เยี่ยมไปเลยเอาละว้าวอย่างที่เห็นนั่นแหละได้ไข่ไปก้อนเยี่ยมสุดๆไปเลยรู้ว่าเหนื่อยสุดๆเลยวันนี้กับการตามจับโปเกมอนนะฮะหวังว่าทุกท่านจะสนุกกับวิดีโอนะฮะแล้วก็มาเรียนปั้นจัมปิ้งเครได้นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ